นับรวมกับลูกรวม2,000 2,200 2,200นี่ตายไปเท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมก็กินอาหารแล้วกับลูกมันก็ได้ตัน 3 ตัน 4ได้ตัน 3 ตัน 4ครับจ่าไปเมื่อคืนหมดไปเมื่อคืน2 ลูกหนาได้ไปกี่ตัน2 กระถางก็ได้รวม3 ตันตอนนี้เท่าไหร่ให้พี่แกโทรออกเบอร์ผมนี่ปลาที่ไหนพี่นี่เอามาจากทางชัยนาทนะครับตัว60 ตังค์นี่ปลาใหญ่ไม่ใช่เบอร์ขาวมันปนมาเขาขายไอ้นี่ขายยกบ่อยกบ่อมาเดี๋ยวก็มันล่อใหญ่เดี๋ยวก็มันล่อนเอาแปลงเพศแล้วใช่ไหมครับเนี่ยตะแกรงตาล่อนเนี่ยปลาจะตายไม่เตรียมการได้อยู่เนาะนี่เขตจำปาหล่ออันนี้ผมออกมาเยี่ยมแล้วก็พอดีพาประมงอำเภอจังหวัดย้ายมาอันนี้ขอดูพี่เขาไม่ได้เลยมันจะได้มาดูแลมาเรื่อยแต่ว่าของพี่เนี่ยเขาขออนุญาตเข้าไว้แล้วตามมาตรา175แล้วได้ใบญาติจากเจ้าท่าแล้วเนาะได้แล้ว2 ใบแล้วมั้งปีหน้าเนี่ยปีงบประมาณหน้าเนี่ยประมาณอาจจะเป็นต้นปีเนี่ยผมจะเปิดให้มาขอประมงนะเพราะว่าได้ใบญาติจากเจ้าท่ากันแล้วใช่ไหมผมจะเปิดให้มาขอกับด้านประมงกันตอนนี้ของพี่เนี่ยมันจะมีใบแจ้งการเขาเลี้ยงไว้เบื้องต้นมันยังไม่ถือเป็นใบอนุญาตแต่ก็เลี้ยงได้ถูกต้องแต่ว่าให้ได้รับใบอนุญาตแต่ไม่นับแกะปลาไปเลยนะแค่40%นี่นะแล้วอะไรของจีนอะไรเนี่ยที่จะมาดูนะเวมาเขาพวกอาหารมาอะไรพวกแต่พอท่วมเสร็จแรงเลยนะอันนี้น้ำลงทะเลหมดเลยนะครับรอบเดียวนะใช้7,000 ล้านลิตรเจ้าพระยาถ้า2 รอบท่านจะบอกให้ทำอะไรกินไม่เล่าให้ฟังก่อนต้องพูดความจริงนะอันนี้นั่นประธานสภาเกษตรนี่เกิดการนะครับฉะนั้นเนี่ยอีกลูกนี้เข้ามาเต็มมาหาเราเมื่อเช้าผมบอกโก้พิเศษชาญคืนแรงนั่นที่ดูแล้วจะมึนนะ4 เลยตรงนี้มึนแรง2 3 เลยตรงนี้นะครับเวลาที่ผมบริการแล้วก็ขอความเหนื่อยแล้วเนี่ยใช้ที่บอกจะไม่ได้บอกมาแน่เอาคำสอนจากที่พายุโพดุลพาดผ่านเข้ามาประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ทำให้น้ำไซโฟเนี่ยนะครับที่ไหลผ่านจังหวัดพิษณุโลกนะครับไหลผ่านพิจิตรนครสวรรค์มาแล้ววันนี้เนี่ยน้ำ1,000 กว่าคิวที่นครสวรรค์แล้วมาที่เขื่อนเจ้าพระยานี่การระบายน้ำท้ายเขื่อนเนี่ยเมื่อตอน 11 นาฬิกาเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาระบายมา500 กว่าคิวต่อวินาทีซึ่งผลกระทบเนี่ยนะครับเรามีการเลี้ยงปลาในกระชังในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตั้งแต่ชัยโยนะครับอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอป่าโมกแล้วก็มีการสัญจรทางน้ำเนี่ยนะครับเราก็ได้แจ้งเตือนไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าให้ระมัดระวังเพราะว่า
ชลประทานรัก12เนี่ยแจ้งมาว่าจะปล่อยน้ำประมาณ600 คิวต่อวินาทีนะครับในระดับนี้ถ้าฝนไม่ตกดีนะครับแล้วก็พายุที่กำลังเข้ามาขึ้นฝั่งเวียดนามเมื่อเช้านี้นะครับเมื่อเช้าผมได้ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในอำเภอต่างๆทั้ง7อำเภอเนี่ยว่าให้ระมัดระวังนะครับในเรื่องของอุทกภัยที่เกิดขึ้นซึ่งถ้าตกเหนือเขื่อนก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าตกท้ายเขื่อนท้ายเขื่อนของคนเขื่อนสิริกิติ์แล้วเนี่ยมันจะมากระทบที่เขื่อนเจ้าพระยาคือต้องจำเป็นต้องทำน้ำเพราะว่าไม่ใช่เขื่อนลดน้ำแค่เขื่อนลดน้ำนะครับเขื่อนเจ้าพระยาก็จะทำให้ตำบลแรกเนี่ยคือตำบลโขงเหงตำบลบางเสด็จของอำเภอป่าโมกได้รับผลกระทบโดยเฉพาะบ้านที่ริมน้ำนะครับนี่วิธีแก้ไขของเราเนี่ยนะครับในส่วนอำเภออีก4อำเภอเนี่ยอีก4อำเภอไม่ว่าจะเป็นแสวงหาโพธิ์ทองสามโก้วิเศษชัยชาญจะมีพืชสวนเยอะนี่เรื่องน้ำท่วมเนี่ยคงจะไม่มีปัญหาอะไรแต่จะมีปัญหาเรื่องของในฤดูแล้งเนี่ยน้ำจะไปไม่ค่อยถึงแม้จะอยู่ในระบบชลประทานเราก็ได้เตรียมการให้ท่านในอำเภอทั้งหมดเนี่ยชลประทานด้วยดูที่ว่าตรงไหนมีแหล่งเก็บกักน้ำตรงไหนเลือกไร่สวนไร่นาต่างๆเนี่ยนะครับให้เก็บน้ำไว้นะครับเพื่อเตรียมการไว้ใน 3-4 เดือนข้างหน้านะครับเพื่อป้องกันปัญหาภัยแล้ง